นั่นลิคือวิแล้วแล้วเอาไว้ที่ให้ออกชาที่ก็บาดอแล้วชอชามันมาเอาไปนาหุ้ยชาบินตาบียามุยหุ้ยให้กิโลคือออกชาได้ขี้ลุยผู้ขอเบเอาไว้บีบคอเลยคือนี่เนี่ยปูกาดูก็ให้ปุ๋ยขี้อันนี้เนี่ยพูดคือเอาชาดิจะพัดเจดังบีตะกุ